บกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทุกคนทำเลมอนพาวเค้กค่ะเลมอนพาวเค้กดัดแปลงมาจากเค้กพาวค่ะบางท่านเรียกว่าเค้กพาวบางท่านเรียกว่าเค้กปอนเป็นเค้กที่มีต้นกำเนิดมาจากทางแถบยุโรปค่ะซึ่งข้อมูลนี้ก็อ้างอิงมาจาก Google ค่ะเป็นเค้กที่มีส่วนผสมหลักก็คือแป้งเนยน้ำตาลและไข่ค่ะโดยใช้อัตราส่วนผสมในปริมาณที่เท่ากันหรือใกล้เคียงซึ่งต่อมาก็ได้มีการดัดแปลงส่วนผสมไปในรูปแบบต่างๆแต่ก็ยังคงความเป็นเค้กพาวก็คือมีอัตราส่วนผสมเท่ากันหรือใกล้เคียงนั่นเองค่ะก่อนที่จะเริ่มลงมือทำเราไปดูวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันก่อนค่ะมีแป้งเค้กค่ะเลมอนค่ะครีมเปรี้ยวน้ำตาลทรายไข่ไก่เบอร์ 2-3 ฟองเนยสดรสจืดกลิ่นวานิลาและผงฟูค่ะเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้นำเนยสดรสจืดค่ะแล้วก็ครีมเปรี้ยวมาผสมรวมกันถ้าใครไม่มีครีมเปรี้ยวก็อาจจะใช้เป็นโยเกิร์ตแทนได้ค่ะจากนั้นให้ขูดผิวเลมอนค่ะใส่ลงไปในเนยจืดและครีมเปรี้ยวนะคะจากนั้นก็นำส่วนผสมทั้ง3นี้ไปเวฟหรือว่าใส่เตาอบให้ละลายรวมกันค่ะเสร็จแล้วเราจะมาตีไข่ค่ะใส่น้ำตาลลงไปในโถตามด้วยไข่ไก่นะคะ3ฟองค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน3ฟองเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้ค่ะแต่ให้คงไว้ที่น้ำหนักรวมกัน160 กรัมค่ะจากนั้นค่ะให้นำน้ำร้อนไปใส่ในชามที่ใหญ่กว่าโถไข่นะคะจากนั้นก็วางชามโถไข่ลงไปในอ่างน้ำร้อนค่ะแช่ในอ่างน้ำร้อนประมาณ2นาทีนะคะวิธีนี้จะช่วยให้น้ำตาลละลายค่ะแล้วก็ตีขึ้นฟูได้ง่ายค่ะจากนั้นให้นำชามไข่ออกมาค่ะแล้วก็จะตีด้วยสปีดความเร็วสูงนะคะใช้เวลาประมาณ 4-6 นาทีแล้วแต่เครื่องที่เราใช้นะคะจะใช้เป็นเครื่องตีมือถือแบบที่แจ็คใช้ก็ได้นะคะหรือจะใช้เครื่องตีที่เป็นแบบตั้งโต๊ะก็ได้ค่ะแต่ว่าให้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะคะก็คือมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นมีความข้นแล้วก็เป็นริบบอนประมาณนี้ค่ะจากนั้นค่ะให้เรามาร่อนแป้งใส่ในส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูค่ะร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่และน้ำตาลทรายที่เราตีขึ้นฟูแล้วนะคะจากนั้นก็ใช้ไม้พายค่ะปาดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะในส่วนของแป้งนั้นวันนี้จะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะถ้าเพื่อนๆมีแป้งอเนกประสงค์ก็สามารถใช้แป้งอเนกประสงค์ได้ค่ะส่วนผงฟูจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่ถ้าเราใส่ผงฟูเค้กของเราก็จะมีความเบาแล้วก็นุ่มฟูขึ้นค่ะวันนี้จะจึงใส่ผงฟูเข้าไปด้วยค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะก็นำส่วนผสมส่วนหนึ่งนะคะมาใส่ในส่วนผสมของเนยละลายและครีมเปรี้ยวที่เราละลายไว้ก่อนหน้านี้ค่ะโดยเนยและครีมเปรี้ยวที่ละลายนี้นะคะจะต้องยังมีความร้อนแบบอุ่นๆอยู่นะคะใช้ไม้พายนะคะคนส่วนผสมในชามเนยให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมนี้เทกลับไปในส่วนผสมเดิมค่ะหลังจากเทส่วนผสมกลับมาในส่วนผสมเดิมนะคะเราก็จะใช้ไม้พายค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งโดยคนส่วนผสมด้วยความเบามือนะคะช้อนจากใต้ก้นอ่างขึ้นมาค่ะแล้วก็ปาดรอบๆให้ทั่วค่ะพอคนส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมพิมพ์ค่ะวันนี้จะใช้เป็นพิมพ์เทฟลอนนะคะทาเนยให้ทั่วค่ะทั้งด้านล่างและด้านข้างนะคะวันนี้จะไม่ได้ใช้กระดาษไขเพราะว่าใช้เป็นพิมพ์เทฟลอนนะคะถ้าเพื่อนๆกลัวว่าเค้กจะติดพิมพ์นะคะก็ให้ใช้กระดาษไขปูด้านล่างด้วยได้ค่ะจากนั้นก็เทส่วนผสมลงในพิมพ์เค้กได้เลยค่ะใช้ไม้สะอาดคนลงไปในส่วนผสมนะคะเพื่อไล่อากาศค่ะแล้วก็เคาะกับพื้นโต๊ะเบาๆ 2-3 ครั้งค่ะก่อนนำเข้าอบจะใช้เนยนิ่มนะคะบีบเป็นเส้นตรงบนเค้กค่ะก่อนนำเข้าอบเพื่อว่าเวลาแตกเขาจะได้แตกเป็นเส้นตรงสวยนะคะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะใช้ไฟบนล่างนะคะอุณหภูมิ170องศาค่ะใช้เวลา 35-40 นาทีแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะกลิ่นวานิลาสามารถใส่ในขั้นตอนของการตีไข่ให้ขึ้นฟูได้เลยนะคะในคลิปนี้จะลืมใส่ค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะ
เช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วนะคะจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วเราก็จะมาทำเลมอนเกรสกันค่ะนำส่วนผสมของน้ำเลมอนและน้ำตาลไอซิ่งมาผสมรวมกันนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วก็นำไปใส่ถุงบีบค่ะนำส่วนผสมของเลมอนเกรสใส่ถุงบีบแล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็จะตัดที่ปลายถุงค่ะพอเค้กเย็นแล้วเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์กันค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตกแต่งด้วยเลมอนเกรสค่ะเลมอนเกรสที่เราทำไว้นะคะที่เราใส่ถุงบีบไว้ก็ตัดปลายถุงค่ะแล้วก็นำมาบีบบนเค้กได้เลยค่ะใส่เลมอนเกรสในปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะคะจากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ให้เลมอนเกรสเซ็ตตัวค่ะแล้วเราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะโดยวันนี้แจ๊จะตกแต่งด้านบนด้วยชิ้นเลมอนแบบชิ้นเล็กๆนะคะตัดชิ้นเลมอนเป็นขนาดสามเหลี่ยมค่ะวางไว้ด้านบนได้เลยค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเลมอนพาวเค้กของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเค้กกันค่ะเลมอนพาวเค้กที่ได้ในวันนี้นะคะจะเป็นเค้กที่มีเนื้อนุ่มเบานะคะไม่แข็งแล้วก็ไม่เป็นไตค่ะรสชาติหวานน้อยนะคะแล้วก็หอมเลมอนมากๆค่ะถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็อาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกสักหน่อยก็ได้นะคะเลมอนพาวเค้กนี้นะคะทานคู่กับชาหรือกาแฟรับรองฟินแน่นอนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ